สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Resin กับเกม Chrono Odyssey นะคะและเลก็เชื่อว่าหลายๆคนรอกันมาอย่างเนิ่นนานนะคะเกี่ยวกับรายละเอียดของสกิลทีในอาชีพต่างๆเนาะณตอนนี้นะคะมีสตรีมเมอร์เนี่ยที่ได้เข้าไปทดสอบแล้วหลายช่องมากนะคะเป็นร้อยๆช่องนะคะเป็นสตรีมเมอร์ของชาวต่างชาติเนาะจนเมื่อ2วันที่ผ่านมานะคะสามารถลงคลิปได้แล้วเขาจึงได้ลงคลิปแล้วเราก็ได้ไปทักหาสตรีมเมอร์เหล่านั้นเพื่อนำวิดีโอฟุตเทจรายละเอียดสกิลข้อมูลต่างๆมาให้เพื่อนๆชาวไทยได้รับชมค่ะซึ่งก็ขอบคุณไว้นะตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับคุณ is Mr. O นะคะสามารถไปติดตามช่องของเขาได้ทาง YouTube เลยนะ Thank you so much for your support และวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกรายละเอียดสกิลของสายธนูกันค่ะซึ่งเลขออนุญาตทำสายธนูก่อนนะเพราะว่าเป็นสายที่เลจะเล่นในช่วงโค้ชเบต้านี้นะคะและเลก็จะทำสายอื่นๆในคลิปต่อๆไปนะคะยังไงก็ติดตามรับชมกันด้วยนะเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของสกิลธนูกันค่ะโดยสกิลนะคะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทค่ะคือ Active Skill หรือว่าสกิลที่เรากดใช้แล้วก็สกิลเสริมพลังนะคะจะเป็นการเสริมประสิทธิภาพให้กับสกิลที่เรากดใช้ค่ะซึ่งสกิลที่เป็นสีเหลืองก็คือจะเป็นสกิล Active หรือว่าสกิลที่สามารถนำมาใส่ Quick Slot สามารถกดใช้ได้ค่ะหลังจากนั้นนะคะส่วนที่ลากลงมาจากสกิล Active ก็คือจะเป็นส่วนเสริมค่ะช่วยให้สกิลนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันค่ะสกิลที่1 Radiant Arrowยิงลูกศรแห่งแสงไปทำดาเมจ 164.5% แก่ศัตรูโดยมีส่วนเสริมของสกิลก็คือถ้าศัตรูตัวนั้นติดสตันจะทำดาเมจมากขึ้นเป็น 197.4% และส่วนเสริมของเลเวลถัดไปคือเพิ่มระยะการยิงของสกิลนี้อีก5เมตรสกิลที่2ยิงสกิลออกไปเป็นรูปพัดในระยะ5เมตรทำดาเมจ 129.5% และผลักศัตรูออกไปมีส่วนเสริมคือฟื้นฟู50เวเกอร์เมื่อสกิลสิ้นสุดและหลังจากใช้สกิลนี้จะเพิ่มดาเมจของสกิลถัดไป 80% เป็นระยะเวลา5วินาทีสกิลที่3 Shark Shot ทำดาเมจ 161.5% ต่อเป้าหมายศัตรู1คนทำให้ศัตรูติดสถานะสตันเป็นระยะเวลา 2.5 วินาทีและในขณะที่ผู้เล่นใช้สกิลจะได้รับสถานะซูเปอร์อาร์เมอร์อีกด้วยสำหรับส่วนเสริมนะคะทำดาเมจ 242.3% เมื่อโจมตีศัตรูที่มีเลือดมากกว่า 50% ขึ้นไปส่วนเสริมถัดไปนะคะทำให้สกิล Shark Shot ทะลุเป้าหมายและโจมตีโดนมอนสเตอร์ด้านหลังทั้งหมดเป็นเส้นตรงสกิลที่4นะคะ Retwisting Shot ยิงลูกศรออกไปพร้อมกับกระโดดไปด้านหลังทำดาเมจต่อศัตรู 173.9% พร้อมกับการผลักศัตรูไปด้านหลังส่วนเสริมแรกนะคะเมื่อสิ้นสุดการใช้สกิลจะลดคูลดาวน์ของสกิลธนูทั้งหมด3วินาทีค่ะส่วนเสริมที่2เมื่อสิ้นสุดการใช้สกิลจะทำการเติมลูกธนูทั้งหมดต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของสกิล Passive หรือว่าสกิลติดตัวของอาชีพเรนเจอร์สายธนูกันค่ะสกิลแรกนะคะคือการเพิ่มดาเมจ 10% เมื่อทำการเล็งยิงค่ะสกิลติดตัวสกิลที่2นะคะก็คือสกิล Sharp Arrow การโจมตีปกติจะเพิ่มคีย์เรท 4% เป็นระยะเวลา10วินาทีและสามารถสแต็กเพิ่มได้ถึง5ครั้งสกิลที่3นะคะ Tactical Refill ลูกธนูจะถูกเติม1ลูกทุกๆ10วินาทีสกิลที่4 Trade Detection เมื่อโจมตีศัตรูระยะ5เมตรจะทำการฟื้นฟูสเตมิน่า20สเตมิน่าค่ะสกิลที่5 Focus Door เมื่อทำการสลับอาวุธมาเป็นธนูเพิ่มพลังโจมตี 30% ของค่าเด็กเป็นระยะเวลา10วินาทีสกิลที่6 Enhance Explosive Arrow เพิ่มดาเมจจากการระเบิดของลูกธนูระเบิดเป็นดาเมจ 30% สกิลที่7 Enhance Impact Arrow เมื่อชาร์จเต็มลูกธนู Impact จะทำการสตันเป้าหมายเป็นระยะเวลา2วินาทีสกิลที่8 Silent Arrowลดความโกรธลง 10% เมื่อโจมตีศัตรูที่ระยะห่างมากกว่า15เมตรสกิลที่9 Enhance Element เพิ่ม Critical Rate 15% เป็นระยะเวลา10วินาทีเมื่อโจมตีมอนสเตอร์ที่ติดสถานะ Shield Burn Poison การโจมตีที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์เหล่านั้นก็ได้รับผลด้วยเช่นกันต่อมานะคะเราจะวกกลับมาดูที่ Active Skill แถวสุดท้ายกันค่ะซึ่งแถวนี้นะคะจะมีความพิเศษตรงที่สามารถผันแปรตามลูกธนูแต่ละประเภทที่เราใช้ค่ะสกิลแรกนะคะ Double Trap ซึ่งสกิลนี้จะคล้ายกับสกิลของ Ragnarok นะคะก็คือการใช้ลูกธนูเพียง1ดอกแต่ยิงออกไปเป็น2นัดค่ะโดยที่ลูกธนูแต่ละประเภทก็จะให้ผลที่แตกต่างกันค่ะโดยลูกธนูแต่ละชนิดนั้นจะทำดาเมจเท่ากันที่ 122.3% ดาเมจค่ะแต่สถานะผิดปกติจะได้รับต่างกันโดยที่ลูกธนูน้ำแข็งจะทำให้ติดสถานะชิลลูกธนูไฟจะทำให้ติดสถานะเบิร์นลูกธนูพิษทำให้ติดสถานะพิษลูกธนูระเบิดทำให้ติดสถานะเบิร์นและสุดท้ายลูกธนูอิมแพคทำให้เกิดสถานะชิลค่ะ
ต่อมาดูส่วนเสริมของสกิลดับเบิลแท็บกันค่ะเมื่อสกิลสิ้นสุดลงจะฟื้นฟู50ไวเกอร์แล้วก็จะทำการถอยหลังค่ะส่วนเสริมอย่างที่2ของสกิลดับเบิลแท็บนะคะก็คือการสวิตช์ดีบัฟค่ะเมื่อสิ้นสุดการใช้สกิลดับเบิลแท็บจะทำการสลับดีบัฟที่ได้รับตามชนิดของลูกธนูที่ยิงออกไปค่ะโดยถ้าใช้ลูกธนูน้ำแข็งจะทำการสลับสถานะ Poison เปลี่ยนเป็นสถานะชิลและสะสมสถานะชิลเพิ่มขึ้นอีกถ้าใช้ลูกธนูไฟจะสลับสถานะชิลเป็นสถานะเบิร์นโดยที่สามารถสะสมสถานะเบิร์นต่อได้เลยค่ะถ้าเราใช้ลูกธนูพอยซันสามารถสลับสถานะเบิร์นเปลี่ยนเป็นสถานะพอยซันและยังสะสมเพิ่มต่อไปค่ะถ้าเราใช้ลูกธนูระเบิดสามารถสลับจากสถานะชิลเป็นสถานะเบิร์นได้โดยสถานะเบิร์นยังสะสมต่อไปค่ะและสุดท้ายถ้าเราใช้ลูกธนูอิมแพคจะสลับจากสถานะพอยซันเป็นสถานะชิลโดยที่สถานะชิลยังสะสมต่อไปค่ะจบไปแล้ว1สกิลนะคะเดี๋ยวเรามาดูสกิลที่2กันค่ะสกิลที่2ชื่อว่าสกิลเคิร์ฟช็อตสกิลนี้นะคะเป็นสกิลที่ใช้ลูกธนูเพียง1ดอกยิงไปสร้างความเสียหายเป็นพื้นที่โดยทำดาเมจ 116.4% และส่งผลดีบัฟตามชนิดของลูกธนูค่ะโดยดีบัฟจะเหมือนกับสกิลดับเบิลช็อตค่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนเสริมของสกิลนี้กันค่ะส่วนเสริมแรกนะคะจะทำการเติมลูกธนู2ดอกถ้ายิงสกิลเคิร์ฟช็อตแล้วติดคริติคอลฮิตส่วนเสริมที่2นะคะต้องบอกเลยว่าอันนี้โหดมากๆเมื่อเคิร์ฟช็อตยิงโดนศัตรูที่ติดดีบัฟจะทำดาเมจ 38% ต่อ1สแต็กและลบสถานะดีบัฟทั้งหมดออกหมายความว่ายิ่งสแต็กดีบัฟมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นสกิลที่3ค่ะสวีปช็อตยิงธนูด้วยความรวดเร็วทำดาเมจ 113.9% ดาเมจมาดูส่วนเสริมของสกิลสวีปช็อตกันค่ะฟื้นฟู20ไวเกอร์ถ้าสกิลสวีปช็อตติดคริติคอลฮิตส่วนเสริมที่2นะคะสกิลสวีปช็อตจะเพิ่มดาเมจตามดีบัฟที่ได้รับขึ้นอยู่กับจำนวนสแต็กโดยแต่ละสแต็กจะทำดาเมจ 10.4% แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายนะคะสกิล Arrow Shower ใช้ลูกธนู1ดอกยิงไปยังพื้นที่ที่กำหนดสร้างความเสียหายให้กับศัตรูโดยจะทำดาเมจทั้งหมด4ฮิตรวมดาเมจ 244.4% โดยที่แต่ละฮิตนั้นมีโอกาส 25% ที่จะทำให้เกิดสถานะผิดปกติขึ้นอยู่กับชนิดของลูกธนูที่ใช้มาดูส่วนเสริมของสกิล Arrow Shower กันค่ะสกิลแรกนะคะจะเป็นการสร้างโซนบริเวณที่สกิล Arrow Shower ไปตกซึ่งจะสร้างเอฟเฟกต์ต่างๆตามมาขึ้นอยู่กับชนิดของลูกธนูที่ใช้ค่ะโดยเลจะทำการแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะคะกลุ่มที่1ลูกธนูน้ำแข็งและลูกธนู Impact จะทำดาเมจ 20% ต่อวินาทีและสโลว์ศัตรูในพื้นที่ 30% กลุ่มที่2ลูกธนูไฟและลูกธนูระเบิดสร้างความเสียหาย 20% ต่อวินาทีและศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นจะได้รับดาเมจแรงขึ้นอีก 20% กลุ่มที่3ลูกธนู Poison ทำดาเมจ 20% ต่อวินาทีให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณนั้นแล้วก็มาถึงส่วนเสริมส่วนสุดท้ายนะคะคือการพัฒนาสกิล Arrow Shower ค่ะจากการโจมตี4ฮิตเพิ่มเป็น6ฮิตโดยที่ดาเมจรวมทั้ง6ฮิตจะอยู่ที่ 366.6 ดาเมจและการทำดาเมจทุกฮิตนั้นจะมีโอกาส 25% ที่จะทำให้เกิดสถานะผิดปกติค่ะแล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรนเจอร์สายธนูนะคะเป็นไงกันบ้างรายละเอียดสกิลเนี่ยยิบเลยนะคะแต่ว่าสกิลมีให้ใช้เพียงแค่ไม่กี่สกิลเท่านั้นแต่ส่วนเสริมเนี่ยโอ้โหละเอียดยิบนะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้เลทำสายไหนต่อก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเลซี่ด้วยนะและจากนี้ก็ขอให้เพื่อนๆที่ลงทะเบียนทุกคนได้รับ ID ได้สิทธิ์เข้าร่วมเล่นด้วยกันนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปอีกครั้งค่ะไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ